ร่วมเปิดแม้ช่วงนี้อากาศของบ้านเราจะเริ่มอุ่นขึ้นมากแล้วแต่คุณผู้ชมก็ไม่ควรวางใจกับปัญหาของผิวพรรณที่อาจจะเกิดขึ้นได้หากไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องเพราะจากสภาพอากาศที่แห้งของฤดูหนาวผิวของเราจะขาดความชุ่มชื่นจนทำให้มีอาการแห้งและลอกเป็นขุยๆเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะช่วยให้ปัญหานั้นบรรเทาถามคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะหน้าหนาวที่ผ่านมานี่รู้สึกคันๆที่ผิวหรือเปล่าหรือมีปัญหาเรื่องของผิวแตกแห้งเป็นขุยวันนี้หาวิธีกันค่ะใช้คำว่าหน้าหนาวที่ผ่านมาก็ไม่ได้เพราะตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยครับตามฤดูกาลบ้านเราก็ยังอยู่ในฤดูหนาวอยู่ถึงแม้ว่ามันจะเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยครับแต่ว่าผิวมันก็ยังแห้งๆคันๆอยู่นะครับคุยกับคุณหมออ้อมครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีนะผู้เชี่ยวชาญด้านความงามและสุขภาพครับถูกต้องนะต้องถามอย่างนี้ค่ะหน้าหนาวเนี่ยมันทำอะไรกับผิวเราคะทำไมมันถึงคันๆแตกเป็นขุยแบบนี้ก็มันทำให้แห้งนะคะจริงๆแล้วอย่าว่าแต่หน้าหนาวเลยบางทีอยู่แค่ห้องแอร์นะคะบางคนเนี่ยก็อยู่ห้องแอร์ทั้งวันเลยทำงานก็ห้องแอร์นอนก็ห้องแอร์นั่งรถก็ติดแอร์เนี่ยก็มีโอกาสที่ผิวจะแห้งนะคะคือน้ำก็จะระเหยไปง่ายกับอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเรามีอายุมากขึ้นนะคะจะเรียกว่าแบบว่าวัยชราหรืออะไรก็จะหยาบคายไปมากนะคะคือแต่พออายุมากขึ้นโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะคุณผู้ชายก็คือเราสูญเสียฮอร์โมนนะคะเข้าสู่วัยทองวัยแพลตตินัมอะไรก็ตามเนี่ยผิวเราก็จะต่อมไขมันจะทำงานน้อยลงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผิวแห้งปุ๊บเนี่ยจะคันนะคะจริงๆแล้วอาการคันจะมาก่อนอาการที่แบบผิวจะลอกด้วยซ้ำนะคะซึ่งอันนี้อันตรายเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจพอคันปุ๊บก็จะเก่านะคะไอ้เก่าปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็จะถลอกปอกเปิกแล้วมันก็จะกลายเป็นยิ่งมันคือถ้าเก่าเราก็ต้องพยายามตัดเล็บนะคะจริงๆแล้วพอคนมีอายุหรือว่าพอหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยต้องตัดเล็บสั้นเลยเพราะว่าพอไปเกาเนี่ยกลายเป็นว่าผิวถลอกแล้วคราวนี้ก็มีการติดเชื้อแทรกซ้อนตามมาได้โอ้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่กันตามไปเยอะไปหมดก็คือจริงๆไงพูดเป็นภาษาชาวบ้านผิวขาดความชุ่มชื้นเหรอครับใช่แล้วมันก็เลยทำให้เกิดการระคายเคืองใช่คือพอเขาแห้งคือธรรมชาติเราเนี่ยนะคะจริงแล้วมีน้ำมันเคลือบผิวอยู่นะคะซึ่งชั้นน้ำมันเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนเสื้อเกราะนะคะการไม่ให้ฝุ่นละอองสารเคมีเนี่ยลงมาทำร้ายผิวพออากาศข้างนอกเขาเย็นนะคะน้ำในตัวเราเนี่ยจะระเหยออกไปได้เยอะมากแล้วผิวมันก็จะแห้งลงพออย่างที่ว่าอายุยิ่งเยอะด้วยเนี่ยผิวก็จะไม่เก็บความชุ่มชื้นด้วยก็ยิ่งแห้งไปกันใหญ่เพราะถ้าพูดจริงๆแล้วหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมช่วงหน้าหนาวเหงื่อเราไม่ออกแต่บางทีเรากระหายน้ำหรืออะไรเงี้ยจริงๆเหงื่อออกแต่มันระเหยไปหมดนะคะเพราะว่าพออากาศหนาวปุ๊บเนี่ยก็คืออากาศเย็นเนี่ยรอบๆตัวเราอากาศจะแห้งนะคะพอแห้งปุ๊บเหงื่อออกปุ๊บเนี่ยเขาระเหยไปหมดนะคะไม่เหมือนหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อนเหงื่อออกแล้วมันติดตัวเราเนี่ยเพราะว่ารอบๆตัวเราความชื้นสูงความชื้นก็สูงอยู่แล้วเหงื่อมันออกมันก็ระเหยช้ามันก็ติดตัวเราแต่พอหน้าหนาวเนี่ยไปออกกำลังกายถ้าสวนเคยออกกำลังกายกลางแจ้งไปเดินในสวนเนี่ยนะคะจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเหงื่อไม่ออกหรือออกแล้วแป๊บเดียวมันแห้งละใช่ไหมคะเพราะว่าอากาศรอบตัวเราเนี่ยเขาจะแห้งด้วยก็คือเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจว่าช่วงฤดูนี้ร่างกายเราไม่ขาดน้ำมันขาดไปโดยไม่รู้ตัวใช่นะคะแล้วก็บางทีเนี่ยคุณผู้ชมนั่นแหละทำให้ขาดมากขึ้นนะคะเพราะว่าพออากาศหนาวอาบน้ำร้อนนะคะอากาศหนาวเราคือแล้วเดี๋ยวนี้กลายเป็นติดนิสัยพอหน้าร้อนก็ยังจะต้องอาบน้ำร้อนอยู่อีกนะคะซึ่งจริงแล้วหมอเชื่อว่าห้องน้ำส่วนใหญ่ที่บ้านก็ไม่ได้ติดแอร์นะคะจริงๆแล้วอยากให้อาบน้ำเย็นด้วยซ้ำนะคะยิ่งหน้าร้อนเนี่ยหน้าหนาวก็ผสมน้ำพอทนได้ไม่ต้องลวกกันนะคะคือบางคนเนี่ยเปิดกันจนควันขึ้นเลยเนี่ยไอ้น้ำร้อนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้แห้งนะคะผิวหน้าแห้งเนี่ยแห้งแล้วมาตามมาด้วยรอยเหี่ยวนะจะบอกให้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากนี้เวลาพออากาศหนาวๆเป็นยังไงอยากดื่มอะไรร้อนๆดื่มน้ำชากาแฟนะคะต้องไม่ลืมว่าทั้งน้ำชาทั้งกาแฟหรือสารคาเฟอีนเนี่ยนะคะเป็นยาขับปัสสาวะนะคะพอดื่มปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เราต้องร่างกายขับปัสสาวะออกไปน้ำน้อยลงไปอีกผิวก็จะยิ่งแห้งนะคะคือไม่เข้าหน้าหนาวแต่ทำงานห้องแอร์หรือใครที่ชอบดื่มเครื่องดื่มพวกน้ำชากาแฟร้อนๆหรือเย็นก็ตามนะคะคือชาเย็นกาแฟเย็นก็มีสารคาเฟอีนพอมีสารคาเฟอีนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นตัวทำให้ร่างกายเรายิ่งขาดน้ำนะคะแล้วพวกนี้จะไม่ชอบดื่มน้ำครับแล้วทำยังไงไม่ให้ผิวแห้งครับก็ต้องดื่มน้ำให้พอนะคะอันนี้สำคัญมากเลยอันนี้จากข้างในอันนี้บอกว่าสำคัญที่สุดนะจากข้างในนะจากข้างนอกเนี่ยทำยากกว่าคือข้างในเนี่ยเตือนตัวเองให้ดื่มน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นทาครีมคุณภาพขนาดไหนทาครีมคุณภาพขนาดไหนถ้าไม่ดื่มน้ำก็จบนะคะมันไม่เก็บมาเชื้อเซลล์ผิวหนังมันไม่มีชีวิตพอที่มันจะเก็บนะคะต้องฝากไว้ด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ยหมอคุยกับคนไข้นะบางคนดื่มน้ำเปล่าแค่วันละ3 แก้วตอนทานข้าวเช้ากลางวันเย็นแล้วกลางวันเนี่ยดื่มเป็นน้ำชาดื่มเป็นคาเฟอีนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะยิ่งร่างกายขาดน้ำต้องบอกเลยว่าถ้าดื่มกาแฟ1 แก้วนะคะตามด้วยน้ำเปล่า2 แก้ว
นะดื่มชา1แก้วต้องตามด้วยน้ำเปล่าอีก1แก้วแล้วอันนี้ไม่นับที่ทั้งวันเราควรจะได้น้ำประมาณ2ลิตรถ้าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย3ลิตรได้เลยนะคะยิ่งออกกำลังกายเนี่ยต้องมี12แก้ว ที่บอก8ถึง12 แก้วเนี่ยคือประมาณ2ลิตรนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆอาจจะประมาณ6แก้วได้ถ้าไม่ดื่มน้ำชากาแฟนะคะถ้าผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยต้องมีสัก10แก้วถึง12แก้วนะคะเพราะว่าเราอาจจะเสียเหงื่อแล้วก็มันระเหยออกไปตลอดเวลาจริงเป็นเคล็ดลับที่ไม่ได้ใช้เฉพาะในช่วงฤดูนี้เนอะทุกฤดูกาลนะคะ เขามีคนถามว่าแบบล้างหน้าบ่อยๆก็เกี่ยวด้วยทำให้ก็เกี่ยวนะคะก็คือจริงๆแล้วถ้าหน้าหนาวเนี่ยมันเป็นเพราะอากาศข้างนอกมันแห้งไงมันเย็นมันก็ระเหยไปละแต่ถ้าโดยทั่วๆไปนะคะก็คือถ้าเราล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นน้ำร้อนก็แห้งเราล้างหน้าบ่อยๆนะคะหรือบางทีหน้าร้อนเนี่ยกลายเป็นว่าเหงื่อเยอะก็รำคาญกลัวสกปรกกลัวเป็นสิวก็ไปล้างหน้ากันบ่อยนะคะพอล้างหน้าบ่อยเกินไปเนี่ยมันน้ำมันออกมานิดนึงเราล้างออกไปมันก็กลายเป็นว่าผิวหน้าเราไม่เก็บความชุ่มชื้นเลยนะคะพอไม่เก็บความชุ่มชื้นมันแห้งแล้วคันแล้วก็อย่างที่หมอบอกมันไม่มีความชุ่มชื้นไม่มีน้ำมันเนี่ยเหมือนไม่มีเสื้อกรอกคราวนี้เนี่ยจะเกิดการแพ้ง่ายนะคะลองสังเกตจริงๆแล้ววิจัยเขาพิสูจน์มาแล้วล่ะพวกคุณผู้หญิงที่ชอบล้างหน้าบ่อยๆกลัวไม่เกลี้ยงนะแต่งหน้าเสร็จมาต้องคลีนเซอร์โทนเนอร์เยอะแยะเนี่ยเอาให้แห้งสนิทเลยพวกนี้สุดท้ายกลายเป็นผิวแพ้ง่ายเพราะมันแห้งจนมันไม่มีแล้วเวลาบางทีมันแห้งมากหน้ามันแสบนะมันแสบแล้วมันกำลังจะแตกนะคะมันปริเรารู้สึกว่าแบบบางทีแบบผมทำงานนี้เราต้องแบบต้องล้างหน้าแบบแล้วมันไม่หมดสักทีพอเริ่มล้างไหนทำไมมันแสบเพราะว่ามันถลอกปอกเปิดนะคะต้องบอกว่าล้างหน้าเนี่ยจะใช้ครีมล้างหน้าสบู่ล้างหน้าต้องขอเลือกที่เขามีครีมบำรุงหรือมีมอยส์เจอร์นะคะคือล้างแล้วยังต้องรู้สึกว่าครีมบำรุงหรือตัวมอยส์เจอร์เนี่ยค้างอยู่ที่ผิวอย่าล้างจนเกลี้ยงสนิทนะคะแล้วแน่นอนพอล้างหน้าเสร็จนะคะจริงๆแล้วอาจจะอาบน้ำล้างหน้าล้างตัวอะไรก็ตามไม่ต้องหน้าหนาวหรอกอยากให้ทุกท่านเนี่ยฝึกทาครีมบำรุงผิวมันต้องมีวิธีเลือกครีมไหมก็ต้องมีนะคะคือถ้าแบบหน้าร้อนอย่างบ้านเราถ้าอากาศร้อนนะแล้วไม่ได้อยู่ห้องแอร์ทั้งวันเนี่ยก็เอาครีมที่เนื้อครีมค่อนข้างจะบางเบานะคะเท่านั้นเองแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวนะคะที่พอมันแห้งแล้วผิวมันจะเริ่มแตกจะเป็นขุยนะคะบางทีเนี่ยมันเจ็บเลยนะคะอย่างที่ว่าหน้าแตกหรือเราไปดูรูปเด็กฝรั่งที่อยู่ในเมืองหิมะอย่างเงี้ยแก้มเขาแดงเนี่ยจริงๆกำลังแตกนะน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเขาเจ็บนะไปคลำตรงนี้มันสากเลยนะผิวกำลังจะแตกนะคะหรือว่าผิวตรงเล็บนะคะเพราะว่าเมื่อตอนก่อนปีใหม่ได้เพิ่งไปลุยเมืองหิมะมาเหมือนกันนะ-20 องศาเซลเซียสโอ้โหถุงมือ2ชั้นเนี่ยนะคะแล้วต้องทาแบบว่าสลีนขี้ผึ้งที่เหนียวเหนบเลยอ่ะไม่อย่างนั้นมันแตกหมดแล้วมันแตกเล็บฉีกเลยใช่ว่าที่ผ่านมาผมก็สงสัยตัวเองแล้วก็หลายคนรอบตัวอากาศหนาวมันจะทำไมแบบเหมือนจมูกเล็บด้านข้างทำไมมันแตกข้างเล็บเนี่ยมันก็แห้งมันเป็นมากกว่าปกติถูกต้องแล้วก็จริงๆแล้วทำไมมันเป็นตรงมือเพราะว่าเราล้างมือทั้งวันตรงตัวเราเนี่ยอาจจะอาบน้ำอย่างมากก็2 หนเช้าเย็นใช่ไหมคะแต่มือเนี่ยเราเข้าห้องน้ำทีเราก็ล้างทีนึงวันนึงเราล้างมือกี่รอบมันก็ยิ่งแห้งยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นก็ต้องเติมความชุ่มชื้นไม่ใช่เฉพาะหน้าล้างมือเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องมีแฮนด์ครีมนะคะจริงไม่ต้องไปลงทุนอะไรแพงๆนะคะก็คือพวกวาสลินไวท์เพชรโตแล้วต้องคือเหมือนกับขี้ผึ้งนี่แหละสีผึ้งนี่แหละเอามาทานะคะทามือทารอบๆเล็บนะคะทาให้ได้ตลอดถ้าที่หน้าเนี่ยก็เหมือนกันก็หาครีมบำรุงถ้าหน้าหนาวผิวแห้งก็ต้องเป็นเนื้อครีมที่มันค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะคะถ้าที่ตัวเนี่ยนะคะทาครีมบำรุงนะคะจริงๆแล้วไปมาหมอลองอ่านตามงานวิจัยนะแล้วลองใช้ด้วยตัวเองนะน้ำมันมะพร้าวนี่ดีมากนะคะของไทยของไทยแล้วนี่แหละน้ำมันมะพร้าวนะคะอาจจะเป็นน้ำมันมะกอกแบบทาผิวก็ได้นะคะแต่น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีคุณสมบัติดีซะยิ่งกว่าแบบสมัยนึงเราบอกใช้เบบี้ออยล์ธรรมดาก็ไปซื้อของฝรั่งมาแต่น้ำมันมะพร้าวที่แต่ต้องสกัดเย็นนะคะไม่ใช่ว่าเอาไปแบบว่าเอามะพร้าวเอาไปเคี่ยวแล้วไปช้อนไอ้ข้างบนน้ำมันมะพร้าวมานี่ไม่ได้นะคะต้องเป็นมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติช่วยฆ่าเชื้อโรคลดการติดเชื้อเพราะจริงแล้วพอผิวแห้งแตกเนี่ยโอกาสที่เชื้อโรคเชื้อรามันจะเข้ามาทำร้ายผิวมันก็เยอะนะคะนั้นอาบน้ำเสร็จเนี่ยเอาน้ำมันมะพร้าวทาตัวชโลมตัวนะคะมันอาจจะเหนียวนิดนึงต้องใช้เวลาในการซึมใช่คือกลิ่นน้ำมันมะพร้าวคือถ้ากลิ่นธรรมชาตินี่มันไม่กลิ่นกะทินะกลิ่นธรรมชาตินี่มันมะพร้าวค่อนข้างเหม็นหืนนะคะเขาก็จะมีบางยี่ห้อที่เขาแต่งกลิ่นนะคะแต่งกลิ่นใบเตยนะแล้วก็หมอจะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยเขาจะแต่งกลิ่นคล้ายๆแบบกะทิหวานๆคือทาทั้งตัวเสร็จสามีบอกว่าเป็นตกถังทับทิมกรอบมาน่าอร่อยมันน่าอร่อยนะคะเป็นที่หมายปองนะคะดึงดูดใช้สำหรับหน้าก็ได้ใช่ไหมใช้ทาหน้าก็ได้นะคะเพราะเหมือนกันช่วงนึงใช้เช็ดเครื่องสำอางใช่เอาเครื่องสำอางออกก็ได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วพอล้างหน้าเสร็จถ้าผิวที่แห้งนะทาได้หมดเลยนะคะเขามีสรรพคุณค่อนข้างจะดีแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นได้ดีเพราะว่าหมอเองก็เคยใช้พอตอนที่ไปหนาวๆเยอะๆเนี่ยนะคะแล้วผิวมันแตกนะคะผิวมันแห้งหน้าแข้งเนี่ยโดนหนัก
นะ จริง ผิวตรงบนนี่คือตรงไหนที่มันเป็นที่มันอะไรอยากไขมันใต้ผิวน้อยหน่อยคือผิวหนังติดกับกระดูกนั่นคือเหตุผลที่โหนกแก้มมันถึงได้แตกไงมันถึงได้เป็นแดงนะแล้วผู้ใหญ่นะคะให้ระวังหน้าแข้งถูกไหมคะคือหน้าแข้งเราไม่ค่อยมีไขมันนะคะไขมันเดินไปอยู่ตรงน่องนะคะแต่ด้านหน้าแข้งเนี่ยผิวหนังมันติดกระดูกนะคะตรงนั้นเนี่ยพอผิวแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะคันแล้วมันจะแตกมันคือพอเหมือนกับกระดูกมันรองข้างล่างเนี่ยมันโอกาสแตกมันเยอะมากมันต้องทาน้ำมันนะคะแตกมันเนี่ยลองมาหมดแล้วนะคะคือไม่อยากให้ไปถึงขนาดเรียกว่าผิวแตกแล้วต้องไปทายาสเตียรอยด์นะคะอยากให้ใช้ของธรรมชาติกำลังจะถามเลยครับ